เปลี่ยนอย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อวานนี้คลื่นหนักจริงๆเนี่ยน้องไบร์ทใช่ไปเริ่มกันที่ในส่วนของนครศรีธรรมราชซึ่งสถานการณ์คลื่นเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะหนักแต่ถ้าเทียบกับเมื่อวันก่อนก็ยังถือว่าเบากว่าแต่ความเสียหายเนี่ยทิ้งเอาไว้ถนนแทบจะสัญจรไม่ได้เลยนะครับทางหลวง 4013 ปากพนังหัวไซเรียกว่าโดนมาหลายรอบชาวบ้านจำนวนมากที่ถือโฉนดที่ดินปัจจุบันกลายเป็นโฉนดทะเลก็คือไม่มีที่ดินแล้วเนี่ยนะเสียสิทธิการครอบครองไปโดยปริยายอันนี้เดือดร้อนยาวนานไม่เฉพาะหน้าเนี่ยน้องไบร์ทแล้วหลายครอบครัวกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวไปเลยนะคะนี่ฮะความเสียหายอย่างที่บอกไปนะครับในส่วนของปลัดอบจทำหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชลงสำรวจพื้นที่เมื่อวานนี้ที่ชายฝั่งปากพนังหัวไซเพื่อหางบประมาณมาทำแนวกันคลื่นต่อจากที่เคยอนุมัติครั้งก่อน6 จุดนี่ความเสียหายนะฮะขณะที่มีตัวแทนคนลุ่มน้ำปากพนังไปยื่นขอความช่วยเหลือเพื่อจะทวงคืนโฉนดทะเลเนี่ยน้องไบร์ทใช่ที่ดินที่เคยมีโฉนดด้วยกลายเป็นทะเลไปแล้วเนี่ยนะฮะยื่นหนังสือร้องเรียนถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอปากพนังนะคะขอความเป็นธรรมและขอความช่วยเหลือค่ะกรณีที่ดินของตัวเองถูกกัดเซาะจนกระทั่งที่ดินทำกินมันกลายเป็นทะเลไปหมดแล้วเนี่ยนะคะต้องเสียสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินไปโดยปริยายแล้วก็สร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากค่ะไม่มีที่ทำกินนะคะนั่นแหละฮะลงไปทางสงขลานะครับท่านผู้ชมครับความเสียหายกับคลื่นลมแรงและน้ำทะเลยกตัวสูงชายฝั่งในพื้นที่สงขลา2 อำเภอก็คือระโนดกับสิงหานครใช่ค่ะบ้านพังไป5 หลังแบบทั้งหลังบางส่วน7 หลังอพยพไป4 หลังเดือดร้อนกัน925 ครัวเรือน 2,500 กว่าคนเนี่ยนะฮะคนค่ะนี่ฮะโดยเฉพาะพบความเสียหายเพิ่มที่โรงอาหารโรงเรียนบ้านปากระวะซึ่งอยู่ติดกับชายแดนของอำเภอหัวไซนครศรีธรรมราชเรียกว่ารอยต่อพื้นคอนกรีตเนี่ยถูกกัดเซาะได้รับความเสียหายบางส่วนนี่โรงอาหารโรงเรียนนะฮะใช่ค่ะแล้วก็อาคารด้วยนะคะขณะที่ถนนสายเลียบชายหาดที่ใช้สัญจรระหว่างหมู่ 1 กับหมู่ 5ก็ได้รับความเสียหายไป1 เส้นทางค่ะขณะที่วัดอู่เผานะครับที่ท่าบอนระโนดคลื่นกัดเซาะเข้ามาเกือบถึงศาลาหลวงปู่ทวดที่ชาวบ้านเคารพนับถือเนี่ยน้องไบร์ทตอนนี้เนี่ยชาวบ้านกับทางวัดเขาก็มองอย่างใจหายใจคว่ำอยู่นะคะกลัวว่ารูปเหมือนจะถูกน้ำทะเลกัดเซาะจนได้รับความเสียหายค่ะ8:19 นาที